วัสดีเจ้าพี่น้องนี่มาป้ากันในจ่องพากินพาเที่ยวในต่างแดนเด้อพี่น้องวันนี้ได้เห็นก็วันนี้แป่งวันหยุดเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้องเป็นน้ำตกหมูแต่ว่าใส่ลูกจิ้นเนี่ยผักก็จะมีถั่วงอกผักสลัดแล้วก็อันโหระพาเด้อพี่น้องแล้วก็มีพริกจีเขาว่ากับกะปิแล้วมันจะล้ำนี่นะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อคนที่อยู่ประเทศไทยถึงอยู่ในต่างประเทศมากินด้วยกันเด้อพี่น้องลองกินพอสักกำนู้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเอาคนเดียวพี่น้องมันจะได้ว่าไปซื้ออยู่ในร้านในอย่างจะบ้านเฮาสะดวกสบายเนาะอยากกินอย่างก็เนี่ยเอาเนาะพี่น้องอยู่ในต่างประเทศมีเหลืองพี่น้องใส่ปากมาได้ทำลูกจิ้นกันไง
พริกเผ็ดพริกมันกับเผ็ดเนาะกันเนาะพี่น้อง
พบกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงตัวอีกันเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ทีมเด้อเจ้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีเจ้า